อยู่ด้านซ้ายแล้วจูนเขาได้ยังไงอ่ะเราจะเปลี่ยนเลนหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนพยาบาลจะมารับการเจ็บป่วยติดต่อการเกี่ยวกับที่เป็นรับน้ำหมอและเบอร์บางผ่าอ๋อชนแล้วมันหมุนขึ้นมานี่ใช่ค่ะแล้วไปเลยเหรอเขาจอดอยู่ตรงนู้นตอนแรกเอาฝากมือเขามาแล้วเขาไม่มาก็เลยเดินไปพอเดินไปเขาก็ขับรถหนีไปเลยค่ะ